นบ่ฮักน้องสิให้ฮักมาตัวใดมื้อนี้น้องเข้ามาถามว่าอ้ายนั้นคิดจังใดแต่ละมื้อที่คบไปน้องเป็นจังใดในหัวใจพี่บอกกับน้องเลยว่าที่ผ่านมาบ่ฮู้สันดีคบกันมาตั้งว่าหลายปีถามแบบนี้หมายความว่าแนวใดคันบ่ฮู้ก็สิบอกออกมาหาใกล้ๆอ้ายสิเว้าสู่ฟังอยากสิห้องดังๆให้เจ้าได้ฮู้ไปเลยว่าคันบ่ฮักน้องสิให้ฮักมาตัวใดแต่น้อยจนใหญ่ก็บ่เคยฮักไผจักเทื่อคันแม่นอ้ายบ่ฮักบ่สนแล้วสิทนเพื่อบ่ฮักไผจักเทื่อฮักเจ้าคน